การโนล่าง่ายๆนะคะพร้อมกับคำนวณแคลอรี่ที่ท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ลองปรับสูตรกันดูนะคะ